ปีที่4แห่งรัชสกเจียโยในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือคดีลักลอบค้าเกลือเถื่อนที่สะเทือนราชสำนักถูกเปิดเผยด้วยเหตุนี้เลยสาวไปถึงเบื้องหลังอันมืดมนของจางเขอจิวเจ้าหน้าที่ขนส่งแห่งหวยหนานว่าสมรู้ร่วมคิดกับชาวเหลียวทรยศบ้านเมืองจางเขอจิวได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยสอดแนมแคว้นเหลียวจึงหลบหนีไปอย่างหัวซุกหัวซุนจันเจ้าแห่งศาลไคเฟิงเพิ่งได้รับคำสั่งให้จับกุมการต่อสู้ครั้งใหญ่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคดีค้าเกลือเถื่อนค่อยๆเริ่มขึ้นอย่างเงียบข้าคุ้มกันหลังเองพวกเจ้า2 คนไปก่อนหยุด ตามไปเร็วทุกคนระวังควันพิษหลอนประสาททุกคนตั้งสติไว้อย่าไปหลงกลคนชั่วยอดนักสืบจันเจ้ารอยเท้าม้ามาถึงแค่ตรงนี้คิดว่าน่าจะหลบเข้าไปในถ้ำนี้นี่แหละทางตันแล้ว แย่แล้วเกรงว่าครั้งนี้จะต้องฝังอยู่ที่นี่แล้ว น้ำที่ไหลเวียนจะต้องทะลุไปยังทะเลสาบข้างนอกแน่นอน พวกเราออกไปได้ แต่เขาจะทำอย่างไร ต่อให้ต้องตายก็ต้องพาเขาออกไปด้วย จะทิ้งเขาให้กับคนของสารไคเฟิงไม่ได้เด็ดขาด ฮะระวังเป็นยังไงบ้างเข็มพิษกำจัดระวังเหล่าเจียงระวังตัวหน่อยได้ ทำลึกลับหลอกลวง เ
ในเมื่อมาแล้ว ก็ทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ซะ ลงน้ เราเจียงไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร ฮะ ๆ ไปเร็ว เจ้าคือ จันเจ้า แห่งสารไคเฟิง สารไคเฟิง แต่เท้าจันออกไปข้างนอกหลายเมืองคงไม่รู้ ว่าตอนนี้ทุกพื้นที่ประสบภัยแล้งหนัก ชาวบ้านอดอยากต่างหลั่งไหลเข้ามาในเมืองแล้ว แม้แต่ตำหนักเซียนเซินอารามหลวงนี่ วันนี้ก็นำชาวบ้านมาขอพรด้วย แต่เท้าจันเองก็อย่าได้กังวลไป เรื่องของสวรรค์ เราอยากยุ่งก็ยุ่งไม่ได้หรอก ไม่มีจริงๆ สารไคเฟิงจะไปขอคนอื่นเถอะพอเถอะไปขอคนอื่นนะ เจ้าหนูน้อย ขอร้องละนายท่าน ขอร้องท่านละให้ของกินหน่อยเถอะ ท่านลุงให้ของกินหน่อยเถอะท่านลุงขอร้องละ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อินนี้ข้า7 ขวบ เอาไปซื้อของกินนะ แม่หนูหิวอ่ะ มันถูร้อนๆจ้า ร้องละท่าน ปล่อยนะ กินหน่อยเถอะ ไม่มี ร้องละท่าน ปล่อยนะ โวยวายทำไม โอ้โหตื่นตาตื่นใจ ส่งแสงพระนามเผยความทุกข์ที่กว้างไกลหนุนเทพเจ้าสายฟ้าพระองค์จักรพรรดิท่ามังกรส่งแสงพระนามเผยความทุกข์ที่กว้างไกลเทพเจ้าสายฟ้าสายฟ้าออกสู่เป็นมังกร ทำอะไร去先学宫奇 ข 缘 อฝนที่ตำหนักเซียนเสินใช่แล้วใช่แล้วจริงเลยโอ้ไม่หลอดไปแล้วนั่นสิไม่เร็วจริงๆไม่เร็วหรอกอย่างเงี้ยยอดมากว้าวไอ้ดาวก็งามจริงๆสั้นเลย กลุ่มคนขอฝนของผู้ศรัทธามาถึงแล้วเชิญอาจารย์เปิดแท่นบูชา แจ้งทุกคน จับตาดูพวกเขาไว้ให้ดี หลังพิธีจบลง ให้พวกเขาออกจากตำหนักเชียนเสินโดยเร็ว ห้ามบุกรุกหรือพักอาศัยโดยพลการ ทราบ สารไคเฟิง ใต้เท้า องครักษ์จันทร์ข้ากำลังจะเรียกเจ้ามาพอดี เจ้าสืบคดีจางเขยจิ๋วติดต่อกันหลายวัน เดินทางเหน็ดเหนื่อยเดิมคนพักผ่อนดีๆสัก2-3 วัน แต่เกิดเรื่องเร่งด่วนเลยต้องเรียกเจ้ามาหากลางดึก ใต้เท้า ตรวจสอบคดี จับกุมฆาตกร
เดิมก็เป็นหน้าที่ของข้าน้อยอยู่แล้ว เชิญแต่เท้ารับสั่งมาตามตรงได้ คืนนี้ที่เรียกเจ้ามานะมี2 เรื่องที่ 1อีก7 วัน ก็จะเป็นวันที่ฝ่าบาทนำเหล่าคุณนางบูบุญขอฝนที่ริมสระฉินหมิงในพิธีบวงสรวง10 กว่าวันที่เจ้าออกไปทำคดีข้าได้รับคำร้องเรียนจากชาวบ้านเรื่องปีศาจในสระน้ำจินหมิงก่อเรื่องทำร้ายคนต่อเนื่องคดีนี้ไม่ใช่คดีเล็กๆหากมีอะไรผิดพลาดแม้แต่น้อยเจ้าจะต้องตรวจสอบคดีปีศาจน้ำให้ชัดเจนก่อนพิธีใหญ่ วันนี้ข้าก็ได้ยินเพื่อนร่วมงานพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ท้าไม่ต้องห่วง ภายใน7 วันข้าจะต้องสืบคดีปีศาจน้ำให้กระจ่างขอรับ นี่เป็นเรื่องที่ 2วันนี้องครักษ์เย่หวินส่งจดหมายด่วนมา ตอนที่กำลังค้นหาเกลือเถื่อนที่จางเขินจิวซ่อนไว้ เกลือเถื่อนหลายร้อยตันหายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องนี้มีเงื่อนงำหากไม่ได้สืบหาต้นสายปลายเหตุ เกรงว่าจะถูกอภิปรายต่อหน้าฝ่าบาทได้ยาก แต่เท้าเบาแต่เท้าจันจางเขอจิวจางเขอจิว ถูกฆ่าในเรือนจำแล้ว แต่เท้าอย่าลนลานข้าน้อยจะไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ไป พบตอนไหน 1 ก้านทูบก่อน จับฆาตกรได้ไหม ไม่ได้ขอรับ คนร้ายเคลื่อนไหวไวมากปีนกำแพงหนีไปแล้ว ผู้ที่รับผิดชอบดูแลนักโทษเป็นใคร เรือนจำบูรพาของสลาว่าการขอรับ ตอนที่พบก็ตายในเรือนจำแล้ว แต่เท้าจันทร์ เจ้าเป็นคนหรือผี เกิดอะไรขึ้น แต่เท้าจันทร์ เห็นโฉมหน้าคนร้ายชัดหรือไม่ ไม่ชัดขอรับ คนร้ายเคลื่อนไหวไวมาก ผมฟูปกปิดใบหน้าเหมือนกับ เหมือนอะไร ปีศาจขนสีเขียวตัวหนึ่ง ปีศาจเหรอ เสแสร้งแกล้งหลอก ฝีก้าวเดินเข้าหากัน ไม่มีการดิ้นรน คนร้ายกับจางเขอจิ๋วรู้จักกันมานาน แต่เท้า กระดูกทรวงอกหัก ฆาตกรถึงกับควักหัวใจของจางเขอจิ๋วด้วยมือเปล่า แรงเยอะมาก แต่เท้าเหมือนจะเป็นสาหร่าย สาหร่าย สาจินหมิง ลมฝนตกต้องตามฤดูกาลถนนจูเชี่ย ลมฝนตกต้องตามฤดูกาลปี
ปีศาจน้ำนี่ช่างบังอาจยิ่งนักกล้ามาก่อคดีที่ศาลไคเฟิงเร็ว หอซื่อพ่าย แต่เท้าจันทร์ข้างหน้าเหมือนจะมีคน หยุด เจ้าเป็นพวกเดียวกับเขาเหรอพวกคนเลวก่อความชั่วอย่างเหิมเกริม ข้ากับเจ้าโจรนั่นไม่ใช่พวกเดียวกัน แล้วเจ้าเป็นใครกันแน่ จันเจ้า แห่งศาลไคเฟิง ใครเฟิงหรือ ข้าเป็นมือปราบ ไม่ใช่มือสังหารฆ่าคน จับกุมฆาตกรเป็นหน้าที่ของข้า น่าเสียดายก็ยังปล่อยให้เขาหนีไปได้ เสียแรงเปล่าเลย ก็ไม่ได้เสียแรงเปล่านะ อย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าปีศาจน้ำนี่เป็นคนปลอมตัวมา ไม่ใช่ปีศาจอะไรเลย ไม่ทราบว่าแม่นางชื่อแซ่อันใด เชียนซุยหง ทางการทำคดี แม่นางเชียนซุยหงออย่าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ รีบจากไปซะแต่เนิ่น เฮ้ยหากไม่ใช่เพราะเจ้ามาก่อกวนฆาตกรนั่นข้าจับได้ตั้งนานแล้วหากข้าช่วยเจ้าจับปีศาจน้ำนั่น เจ้ายินดีช่วยข้าให้ได้พบกับท่านเปาแห่งศาลไคเฟิงหรือไม่ ๆหากแม่นางมีคดีถูกใส่ร้าย ก็มาตีกลองร้องทุกข์ที่ศาลไคเฟิงได้เลยจับปีศาจน้ำเป็นหน้าที่ข้าไม่รบกวนแม่นางแล้ว จ้า สะจินหมิง ใต้เท้า น้ำในทะเลสาบนี้ขุ่นมัวมองไม่เห็นก้น หากปีศาจน้ำขึ้นมาแล้วก็ เหล่าพี่น้องจะอันตรายมากกว่านะ ปีศาจน้ำที่ไหนกัน ก็แค่กรุบายเสแสร้งแกล้งหรอกวันนี้ ต่อให้ต้องพลิกสะจินหมิงทั้งสะก็ตาม ก็ต้องจับคนร้ายให้ได้ ใต้เท้า ใต้เท้า จับปีศาจน้ำได้แล้วขอรับ พากลับไปสอบปากคำที่ศาลไคเฟิง ขอรับ ครับ ซื่อตรงโปร่งใส ไม่ว่าพวกท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เอาเป็นว่าข้าไม่ใช่ปีศาจน้ำ หากเจ้าเป็นปีศาจน้ำ เวลานี้จะมายืนพูดอยู่ในศาลไคเฟิงของข้าได้อย่างไร เจ้าเป็นคนจินหลิง ปกติหาเลี้ยงชีพด้วยการคุ้มครองสินค้าทางน้ำมาถึงไคเฟิงแค่2 วัน คดีปีศาจน้ำนั่นย่อมไม่เกี่ยวกับเจ้าอยู่แล้ว หากเจ้าคิดว่าแม้แต่ปีศาจน้ำนั่นเป็นใครข้าก็แยกไม่ออก ก็ช่างดูถูกศาลไคเฟิงเกินไปแล้ว เจ้ารู้ได้อย่างไร ดูจากอาวุธที่เจ้าใช้ กรีดแยกน้ำเหมย เป็นอาวุธในน้ำอีกอย่างเจ้าพกตรารูปปลาของการเปิดทางของนักคุ้มภัยทางน้ำติดตัว จินหลิงมีทะเลสาบมากมายทางน้ำซับซ้อนสำนักคุ้มภัยที่คุ้มกันทางน้ำโดยเฉพาะก็มีแค่จินหลิงเพียงแห่งเดียว ช่วงนี้ขบวนคุ้มภัยที่มาจากจินหลิง เมื่อ2 วันก่อนมีแค่ขบวนเดียว ถูกต้องข้าน้อยเชียนซุยหง เป็นนักคุ้มภัยทางน้ำคนหนึ่งของจินหลิงข้า
ข้ามาเปี้ยนจริงครั้งนี้เพื่อมาตามหาท่านพ่อ ขอไต่เท้าเปาทวงความเป็นธรรมให้ข้าด้วย ยินดีรับฟังรายละเอียด ท่านพ่อข้าชวีคั่วเดิมเป็นผู้ดูแลสำนักดาราศาสตร์8 ปีก่อนถูกคนใส่ร้ายจนถูกยึดทรัพย์และเข้าเรือนจำญาติพี่น้องและครอบครัวก็ล้วนติดร่างแห่ไปด้วยข้าอายุน้อยก็ไร้ญาติมิตรจึงเปลี่ยนชื่อแท้และเร่ร่อนอยู่ที่จินหลิง โอ้เจะหมายถึงชี่ขั้วคดีเล่นแร่แปรธาตุใช่ไหม ใช่แล้ว นึกถึงตอนนั้นข้าเพิ่งเข้ารับตำแหน่งในศาลไคเฟิง เคยตรวจสอบม้วนคดีนี้ หลังจากตรวจสอบแล้วก็เป็นคดีใส่ร้ายจริงๆ แต่เวลาล่วงเลยไปนาน อีกทั้งชีขั้วก็ป่วยตายในเรือนจำไม่อยู่บนโลกแล้ว ไม่เสมอไปนะข้ามาเปี้ยนจริงครั้งนี้ก็เพื่อมาตามหาท่านพ่อ อีกอย่างข้าบังเอิญเห็นลายมือของท่านพ่อข้าไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่กล้าเชื่อจริงๆว่าข้ายังมีครอบครัวอยู่บนโลกใบนี้ เจ้าหมายถึงชีขั้วยังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ ท่านพ่อข้าจะต้องยังมีชีวิตอยู่แน่ๆหลายวันก่อน ท่าเรือ ยังไงล่ะ เอาอะไรมาอีกละเที่ยวนี้นะเอาคนขึ้นไปเอาคนละไม้คนละมือ นักคุ้มภัยตรวจสอบสินค้าเรื่องควบคุมการขนส่งแล้วเฮ้ย ตรวจสอบเธอ คิดไม่ถึงเลยว่านักคุ้มภัยคนนี้จะเป็นแม่นางน้อยซะด้วยจอมยุทธหญิงว่าชีวิตด้วย รายการสินค้าตำหนักเซียนเซิน รายการนี้ใครเป็นคนเขียน ข้าเองก็ไม่รู้ว่าสินค้าที่เป็นของตำหนักเซียนเซินก็ต้องเป็นของตำหนักเซียนเซินเขียนอยู่แล้วสำนักคุ้มภัยจินหลิงคุ้มกัน อาศัยแค่ใบรายการที่มีลายมือท่านพ่อเจ้าจะมั่นใจได้อย่างไรจากที่เจ้าพูดชี้ขั้วผู้นั้นเกี่ยวข้องกับตำหนักเซียนเซินเจ้ารู้หรือไม่ตำหนักเซียนเซินนั้นเป็นอารามสำหรับราชวงศ์เขาเกี่ยวพันกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันอย่าได้ขาดเดาสุ่ม4สุ่ม5เชียว ไม่ได้คาดเดาไปเองนะ ในรายการนั้นเป็นวัตถุดิบที่ท่านพ่อข้าต้องใช้ในการเล่นแร่แปรธาตุหากท่านพ่อของข้ายังมีชีวิตอยู่ลองถามใต้เท้าดูนอกจากคนของตำหนักเซียนเซินแล้วยังมีผู้ใดที่มีความสามารถในการพลิกฟ้าเปลี่ยนดินได้อีก ในเมื่อเจ้ามาเพื่อตามหาพ่อวันนี้เหตุใดถึงปรากฏตัวใต้น้ำของศาสตร์จินหมิงอีกเล่า ตำหนักเซียนเซินป้องกันแน่นหนาปกติห้ามเข้าด้านในข้าไม่มีทางเลือกเลยต้องแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มคนขอฝนแม้เวลาจะกระชั้นชิดแต่ด้วยประสบการณ์ที่ข้าเดินทางน้ำมาหลายปีข้าพบว่าตำหนักเซียนเซินแห่งนี้เชื่อมกับทางน้ำใต้สระจินหมิง ผู้เช่นนี้ก็สมเหตุสมผลขึ้นเยอะมีหน้าพวกเราพลิกศาสตร์จินหมิงก็แล้วก็ไม่เห็นร่องรอยของปีศาจน้ำหรือว่าปีศาจน้ำนี้หลบหนีเข้าไปทางน้ำใต้ดินเข้าไปในตำหนักเซียนเซิน ข้าไม่สนใจว่าปีศาจน้ำจะเป็นอย่างไรหรอกข้าแค่อยากอาศัยทางลับไปสืบหาความจริงที่ตำหนักเซียนเซิน ดังนั้นวันนี้เจ้าอยู่ที่ศาสตร์จินหมิงก็เพื่อหาทางเข้าทางน้ำของตำหนักเซียนเซินเหรอ ขอไต่เท้าตรวจสอบตำหนักเซียนเซินให้ถึงที่สุดช่วยท่านพ่อข้าให้พ้นจากมนทินด้วย รีบลุกขึ้นเถอะตำหนักเซียนเซินนั่นเป็นสถานที่หลอมยาสำหรับราชวงศ์ไม่มีคำสั่งจากราชวังไม่ว่าใครก็ห้ามบุกรุกรบกวนเว้นแต่มีหลักฐานที่หนาแน่นไม่เช่นนั้นต่อให้เป็นศาลไคเฟิงก็ห้ามบุมบาม แล้วถ้าข้าพิสูจน์ได้ว่าปีศาจน้ำนั่นซ่อนอยู่ในตำหนักเซียนเซินล่ะ เมื่อคือปีศาจน้ำโจมตีเรือนจำฆ่าจางเขอจิ๋วเห็นได้ชัดว่ามีคนบงการเพื่อให้จางเขอจิ๋วหุบปากไปตลอดกาลจากที่ข้าน้อยเห็นบางทีตำหนักเซียนเซินกับคดีปีศาจน้ำอาจจะมีการเชื่อมโยงกันอย่างลับๆบางทีตำหนักเซียนเซินนี่ก็คือกุญแจสำคัญของคดีปีศาจน้ำเจ้าคิดละเอียดรอบคอบอีกทั้งยังว่ายน้ำเก่งยิ่งตอนนี้พิธีขอฝนของฝ่าบาทใกล้เข้ามาแล้วคดีปีศาจน้ำจึงเร่งด่วนอย่างยิ่งเจ้ายินดีไปสืบคดีใต้น้ำตำหนักเซียนเซินกับจันเจ้าหรือไม่ จริงเหรอขอบคุณใต้เท้าเปา อาจารย์ประงับโทษะอย่าตีมันจนตายบางทีเดรัจฉานนี่2 วันนี้ทำงานใต้น้ำนานเกินไปย่าจะรับมือไหวท่านว่าให้เขาพักสัก2 วันดีไหม ไม่มีเวลาแล้ว คนของศาลไคเฟิงสังเกตเห็นแล้วกรอกยาให้มันห้ามหยุดแม้เวลาชั่วครู่12 ชั่วยามหากภายใน12 ชั่วยามยังทำงานใต้ทะเลสาบไม่สำเร็จก็ฆ่าเจ้าเดรัจฉานนี่ซะ
ตามกฎของสารวาการคารวะเจ้าที่สารวาการหรือยัง คารวะแล้ว เจ้ามองอะไร ไม่เคยเห็นมือปราบที่น่าเกรงขามเช่นนี้มาก่อนหรือ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นมือปราบที่แขวนถุงหมื่นกลยุทธ์ผิด ถุงหมื่นกลยุทธ์อยู่ทางซ้าย ไม่เช่นนั้นตอนที่ขึ้นลงจากม้าจะถูกเกี่ยวพันช่วงเวลาสำคัญจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ ของพวกนี้เหมือนข้าจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ใช่ นี่งมขึ้นมาจากใต้สายจินหมิง ใต้สายจินหมิงทั้งสามมีการเชื่อมโยงกัน แต่ไปด้วยสิ่งที่เหมือนทองแดงแต่ไม่ใช่เหล็กพวกนี้ การจัดเรียงเป็นระบบ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ของสกปรกที่ทิ้งหรือซ่อนเอาไว้ เจ้าหมายความว่ามีคนจงใจทำเช่นนี้หรือ ตะข่ายโลหะแบบนี้ เพียงเส้นเดียวที่สมบูรณ์ก็หนักถึง100 ชั่งแล้ว อีกอย่างดูจากภายนอกแล้ว เวลาที่ถูกจัดวางไว้ใต้น้ำน่าจะไม่ครบเดือน งานที่ใหญ่ขนาดนี้คิดจะทำให้สำเร็จภายในระยะเวลาสั้นๆอย่างเงียบๆไม่ว่าจะเป็นทักษะทางน้ำหรือกำลังกายล้วนไม่ใช่คนธรรมดา เจ้าหมายถึง นี่ล้วนเป็นฝีมือของปีศาจน้ำหรือ ถูกต้อง 1 เดือนมานี้ปีศาจน้ำขึ้นฝั่งบ่อยครั้งคิดว่าคงไม่ได้ออกมาเพื่อทำให้คนตกใจง่ายๆแบบนี้หรอกจะต้องถูกชาวบ้านเจอเข้าตอนติดตั้งตะข่ายโลหะที่ใต้น้ำโดยบังเอิญแน่ถึงทำให้เขาเกิดความคิดจะฆ่าคน เช่นนั้นเจ้าว่าทำไมปีศาจน้ำต้องทำเรื่องให้ยุ่งยากเช่นนี้ด้วยล่ะ เจ้าอย่ามองข้าแบบนี้ข้าเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันข้าเป็นมือปราบของราชวงศ์ปัจจุบัน เรื่องนี้เจ้าต้องไปถามตีเหรินเจียในราชวงศ์ก่อนอ๋อจริงสิวัตถุดิบแร่ธาตุที่เจ้าเห็นที่ท่าเรือจินหลิงก่อนหน้านี้ข้าได้ตรวจสอบแล้วล้วนส่งไปที่โรงหลอมชานเมืองทางเหนือของตำหนักเซียนเสินหมดแล้วและของที่เหมือนทองแดงที่ไม่ใช่เหล็กพวกนี้ก็น่าจะมาจากที่นั่นเหมือนกัน ข้าบอกแล้วตำหนักเซียนเสินนี่ต้องมีปัญหาแน่ ก่อนหน้านี้เจ้ายังไม่เชื่อข้าอีก แต่ข้ายังมีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจข้าจะไปเยี่ยมสหายเก่าคนหนึ่งจะไปซื้อเหล้าชั้นดีให้ข้าสักไห นี่เกี่ยวอะไรกับการสืบคดีหรือ ไม่เกี่ยวหรอกพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเหล่าเจียงทำงานในศาลาว่าการยากจนมากปกติเขามักจะประหยัดเรื่องกินดื่มจะไปซื้อให้เขาสักไหถือว่าเหล่าพี่น้องฉลองให้เขาแล้วกัน สำนักดาราศาสตร์ มามือเปล่าหรือเปล่าข้าไม่ได้ว่าเจ้านะสารไข่เฟิงของพวกเจ้ามีแต่เจ้าที่งกที่สุด แม้ความสัมพันธ์ของเรา2 คนจะไม่เลวแต่ยังไงก็ต้องมีน้ำใจต่อกันไม่ใช่เหรอเจ้าเฮ้ย ใต้เท้าครั้งนี้ข้ามาหาใต้เท้าเพราะมีเรื่องสำคัญ พวกเรา เป็นน้ำใจที่ตอบแทนทีหลังอีกแล้วเหรอจะตอบแทนกี่รอบแล้วเฮ้ยว่ามาเถอะว่ามา ข้าอยากสอบถามคนคนหนึ่งจากใต้เท้าหน่อยใต้เท้ารู้จักชวีขั้วไหม ชวีขั้วเหรอรู้จักอยู่แล้ว นั่นมันเพื่อนร่วมงานของข้ามาหลายปีก่อนเลยนะคนผู้นี้ฉลาดมากเชี่ยวชาญเล่นแร่แปรธาตุแต่ว่าน่าเสียดายหลังจากเมาเหล้าก็ถูกคนทำร้ายเอาสูตรเล่นแร่แปรธาตุไปสุดท้ายก็ตายอยู่ในเรือนจำไม่เช่นนั้นก็นับว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเลยเจ้าถามถึงเขาทำไมกัน ใต้เท้ารู้จักสิ่งนี้ไหม ของสิ่งนี้แหละนี่คือสังกะสี สังกะสีเหรอ วิชาเล่นแร่แปรธาตุของชวีขั้วหลอมทองแท้ออกมาไม่ได้แต่กลับหลอมของที่ไม่ใช่ทองแดงไม่ใช่เหล็กนี้ออกมาขยะที่ไร้ประโยชน์ล้วนๆ และสำนักดาราศาสตร์จะมีมูลคดีและของตกทอดของชวีขั้วในตอนนั้นหรือไม่ หลังจากชวีขั้วเข้าเรือนจำม้วนคดีทั้งหมดของเขาถูกผนึกไว้ที่สำนักดาราศาสตร์
ชีวิตขั้วนะชีวิตขั้วความสำเร็จก็มาจากสิ่งนี้ ความล้มเหลวก็เกิดจากสิ่งนี้ นี่เป็นลายมือของชีวิตขั้วเหรอ ถูกต้อง ขอบคุณมาก หยุดนะ ไม่ลงบันทึก ใครก็จะคิดจะเอากระดาษไปจากข้าได้ หินแกะสลักดอกบัว นี่มันภาพประกอบพิธีขอพรฝน ฮะ ชื่อที่ถูกขีดค่าคนนี้เป็นใครอะ น่าจะเป็นใต้เท้าจางที่รับผิดชอบสักการะวัวดินปั้น แต่เท้าจางคนไหน ก็จางเขอจิว ที่พวกเจ้าเพิ่งจับกุมได้เมื่อ2 วันก่อนไงเล่า แท่นบวงสรวง การยันด้วยขาหลัง จางเขอจิ๋วคนนี้เล่นกลหลอกตาได้แยบยลจริงๆ มีหน้าเกลือเถื่อนปริมาณมหาศาลนี้ถึงได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยอ่ะแต่เท้าวัวดินปั้นพวกนี้ตอนนี้อยู่ที่ใด น่าจะทำเสร็จแล้ว ส่งไปที่เปี้ยนจริงแล้วกระมัง ข้าคิดว่าตอนนี้คงไปถึงโรงงานของกรมพิธีการแล้ว เพื่อรอตรวจสอบและปิดผนึกอยู่ เอ๊ะจันเจ้า อย่าลืมตอบแทนน้ำใจนะ กรมพิธีการ แต่เท้าเจ้า แต่เท้าจันทร์ท่านคาดการณ์แม่นยำจริง ๆ พวกข้าจะหาท่านอยู่พอดี สุดท้ายก็ยังมาช้าไป1 ก้าว พิธีการของคนร้ายเนี่ยช่างโหดร้ายยิ่งนัก ไม่ต้องสงสัยเลย ต้องเป็นฝีมือปีศาจน้ำแน่ ใต้เท้าเห็นว่ายังไง ๆเจ้าดูสิข่อยขนาดนี้ รบกวนใต้เท้านำทางหน่อย พวกข้าเข้าไปดูข้างในกัน เชิญให้ความสำคัญกับมารยาทและวิธีรีตอง ไม่ถูก กระดูกทรวงอกไม่ได้หัก บาดแผลไม่ได้ออกมาจากทรวงอก บาดแผลแคบแล้วรอยแผลเรียบสม่ำเสมอ เกิดจากอาวุธมีคม ช่างฝีมือนอกห้องไม่ได้ขัดขืน และเกือบจะถูกโจมตีในเวลาเดียวกันลำพังปีศาจน้ำยากที่จะทำสำเร็จได้ในชั่วพริบตาฆาตกรไม่ได้มีแค่คนเดียว ถึงแม้ว่าดูแล้วจะคล้ายกับคดีฆาตกรรมในเรือนจำสารไคเฟิงมาก แต่ในที่เกิดเหตุข้าไม่เห็นร่องรอยของสาหร่าย คนพวกนี้ปลอมตัวเป็นปีศาจน้ำต้องมีแผนการอื่นแน่ โจมตีกรมพิธีการไม่ใช่เรื่องเล็ก อีกอย่างฆาตกรพวกนี้ไม่ได้ฆ่าคนเพื่อเงิน
คนพวกนี้น่าจะไปรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้ฆาตกรปลอมตัวเป็นปีศาจน้ำทำร้ายคนคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวปกปิดความจริง แต่ท้าวจันทร์ของเส้นไหวของเส้นไหวโชคดีนะวัวดินปั้นน่ะไม่เสียหายอะไรไม่ใช่นั้นเป็นที่ของฝนจะล่าช้าแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องหัวหลุดออกจากบานะ แต่ท้าวจันทร์ไม่ได้นะ ทำไม นี่มันวัวดินปั้นที่ฝ่าบาทจะทรงใช้ของฝนอีก3 วันน่ะในนั้นมีหนังสือตาราชวงศ์ปิดอยู่หากไม่มีราชโองการของฝ่าบาทใครก็ห้ามแต่ต้อง เหล่าเจียง ดูเหมือนว่าคดีเกลือเถื่อน100 ตัน ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยของจางเขอจิวจะหาเจอแล้ว ความหมายของเจ้าคือ ในวัวนี่คือเกลือเหรอแล้วจะรออะไรอีกเล่าแต่เท้าหากท่านไม่สะดวกข้าเอง เจ้าไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอ นี่เป็นวัวดินปั้นที่ราชวงศ์ใช้ อย่าว่าแต่เกลือเถื่อน100 ตันเลย ต่อให้เป็นแร่ทองแร่เงินพวกเราก็จนปัญญารอพวกเรากลับไปรายงานใต้เท้าเป่าเถอะ เฮ้ยคนของสารไคเฟิงนี่ยุ่งยากจริงๆ ปีศาจน้ำนี่เห็นได้ชัดว่าเกี่ยวข้องกับตำหนักเซียนเสินแท้ๆพาคนบุกเข้าไปในตำหนักเซียนเสินช่วยพ่อเข้าออกมาตรงๆแล้วรวดฆ่าปีศาจน้ำนั่นก็สิ้นเรื่อง เจ้าจะฆ่าปีศาจน้ำได้ไหมข้าไม่รู้ แต่ว่าตำหนักเซียนเสินเป็นเขตห่วงห้ามของราชวงศ์แค่ข้อนี้ ก็เพียงพอให้พวกเราตายได้หลายหนแล้ว นึกว่าใต้เท้าจันจะเป็นวีรบุรุษซะอีกอะที่ไหนได้ จะเป็นแค่คนกระล่อนที่กลัวตายก็เท่านั้นน่ะ คนกันล่อนไม่ใช่คือใต้เท้าจันทร์ที่นี่โรควุ่นวายไปหมด เราไปดูที่ด้านหลังก็ได้เชิญ เฮ้ยอนาถจริง ๆ ไป มือสังหารแบกศพกลางวันแสกๆคิดจะหลบฝูงคนไม่ใช่เรื่องง่ายศพของฆาตกรน่าจะถูกทิ้งหรือซ่อนเอาไว้เหล่าเจียง สั่งการลงไปทางใต้ใน15 ลี้ตรวจสอบให้ละเอียด ขอรับ
หัวหน้ามือปราบมือเจียงมาเชิญนั่งนั่งเลย นั่งเลยนะ มานั่งเถอะมาหัวหน้ามือปราบมือเจียง ขอทานหน่อยปลากระพงนึ่งมาแล้ว เชิญเลย เฮ้ย ขอบคุณแม่นาง เป็นหน้าที่อยู่แล้ว เยอะขนาดนี้เชียว พวกนี้ข้าทำเองทั้งนั้นนะเก่งไหมล่ะ มาเดี๋ยวให้พวกเจ้านะ ทุกคนนั่ง วันนี้ขอบคุณแม่นางเชียนซุยหง และพี่น้องทั้งหลายมากที่เตรียมอาหารให้ข้าเยอะขนาดนี้ เพื่อฉลองวันเกิดให้ข้าเหล่าเจียงขอดื่มให้ทุกท่าน1 จอกมาขอบคุณทุกคนนะดื่ม ขอบคุณใต้เท้าได้ นั่งเร็ว ได้เลย กินเลยกิน ได้เลย เชยซุยหง ก่อนหน้านี้ทำไมไม่เห็นว่าเจ้าจะเก่งขนาดนี้อะข้าแค่ให้ข้าเหล่าเจ้าหายหนึ่งเอง ไปซื้ออาหารเยอะขนาดนี้จากไหน เฮ้ยวันเกิดก็ควรมีบรรยากาศวันเกิดสิ มีสุราไม่มีอาหารได้อย่างไร อีกอย่างข้าก็แค่แสดงฝีมือเล็กน้อย เพื่อเลี้ยงพี่น้องนิดหน่อยเอง ดีจริง เติมให้เจ้านะ ๆเอาเติมหน่อย วันนี้เจ้าจงวางกฎของศาลาว่าการพวกนั้นลงให้หมด อย่าเอาแต่ทำหน้าบึ้งชามนี้ข้าดื่มให้เจ้า ควรจะเป็นข้าที่ดื่มให้เจ้า เจ้านี่ทั้งเหล้าทั้งเนื้อ ใช้เงินไปไม่น้อยเลยสิท่า ไม่มาก พวกนี้จดไว้ในบัญชีของเจ้ามาเหล่าเจียง กินอันนี้หน่อย แล้วก็อันนี้ มา รายงานใต้เท้าจันทร์หาศพเจอแล้ว อ้าว อุ้ยไปรีบไป เฮ้ยแหมเฮ้ย กระโหลกศีรษะต่ำใบหน้ากว้าง ขาแข็ง ผู้ตายน่าจะขี่ม้ามานาน เพื่อรักษาความมั่นคง เทียบกับคนทั่วไปแล้วมีกระดูกสะโพกค่อนข้างกว้าง หากเดาไม่ผิด ผู้ตายน่าจะเป็นคนแคว้นเหลียว มีด เป็นกรรมฐานอธิบายเช่นนี้ก็สมเหตุสมผล นี่ก็คือหลักฐานที่เขาปลอมตัวเป็นปีศาจน้ำฐานไม้ ผงหลูการซื้อ กรรมฐานฐานไม้ หลูการสือ สัมผัสสิ่งพวกนี้ได้ มีเพียงคนที่หลอมยาลูกกลอน สินค้าที่ข้าคุ้มภัยก่อนหน้านี้ก็เป็นของพวกนี้อ๊ะเตาหลอม ข้านึกออกแล้ว ก่อนหน้านี้ตำหนักเซียนเสินอยู่ห่างจากชานเมืองเปี้ยนจิง5 หลี มีโรงหลอมแห่งหนึ่ง พวกเขาต้องมาจากที่นั่นแน่ ชักช้าไม่ได้ รีบไปรวมตัวที่โรงหลอม โรงหลอม เร็ว ตะข่ายโลหะใต้สระจินหมิง คนพวกนี้เป็นพวกเดียวกับตำหนักเซียนเสินจริง ๆ ด้วย ฮะ
ซุ่มโจมตี วิชาพรางตัวหรือ อย่าเข้ามานะ ไปหลิน ในถังไม้พวกนี้เต็มไปด้วยดินปืน เหล่าเจียง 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 สารไข่เฟิง เป็นมือปราบก็มีสหายให้น้อยหน่อย เหตุใดจึงพูดเช่นนี้ เพราะเจ้าไม่รู้ว่าเมื่อไหรต้องจากกันชั่วชีวิต ถึงตอนนั้นก็จะไม่ค่อยเสียใจ ไม่ใช่ว่าข้าใจแคบนะ แต่พอนึกถึงสุราดีเนื้ออร่อยทีไรก็น้ำลายสอ แต่ตอนเด็กกลัวหิว มักจะรู้สึกว่าความสุขทำให้อายุสั้นลง ข้าเหล่าเจียงเป็นคนหยาบในใจจะมีหลักการยิ่งใหญ่ อย่างกอบกู้ใต้ล่าไม่ได้หรอก เก็บคำว่าลงโทษคนชั่วเชิดชูคนดีไว้ในใจก็พอ ตอนนั้นข้าก็เคยชอบคนอื่น แต่นั่นเป็นเรื่องนานมาแล้ว ไม่คิดแล้ว อยู่คนเดียวก็ดี สักวันถ้าตายไป ก็จะไม่เป็นภาระคนอื่น เจ้าว่าใช่ไหมล่ะ เจียงอุ้ย อีกไม่กี่ปีรอข้าเกษียณกลับบ้านเกิด ข้าจะใจกว้างสักครั้ง ซ่อนสุราดีๆไว้หายหนึ่ง ถึงตอนนั้นเจ้ากับเหล่าสหายผ่านบ้านข้า ก็เข้ามาขอสุราดื่มกับข้าได้ เหล่าเจียงคนนี้ ปกติขี้เหนียวมาก คิดไม่ถึงว่าวันนี้
แม้แต่สุราของตัวเองก็ดื่มไม่หมด จำได้ว่าตอนที่ข้าเพิ่งติดตามใต้เท้าเป่า มักจะรู้สึกโกรธแค้นไม่พอใจเพราะศาลไคเฟิงทำตามกฎหมาย แต่กลับปล่อยให้คนร้ายลอยนวล ตอนนั้นข้าก็ทำความผิดร้ายแรง เพราะความวู่วามทำให้สหายทุกคนเดือดร้อนไม่พอ ยังทำให้ใต้เท้าเปาถูกลดขั้นไปอยู่ตวนโจ ตอนนั้นข้าบอกเหล่าเจียงว่า เป็นมือปราบมีอะไรดี ยังมีความสุขสู้บุญคุณทดแทนมีความแค้นต้องชำระในยุทธภพไม่ได้ ตอนนั้นเหล่าเจียงบอกข้าว่า บุญคุณและความแค้นเป็นความสุขของคนคนหนึ่ง แต่มือปราบแลกมาด้วยความสงบสุขของชาวบ้านในใต้ล่า อย่างไรเสียอาชีพนี้ก็ต้องมีคนไปทำในเมื่อเลือกแล้ว เช่นนั้นจะเป็นหรือตาย ก็โทษคนอื่นไม่ได้ ถ้าคนร้ายนั้นตกอยู่ในมือข้าไม่สนกฎของศาลาว่าการอะไรนั่นหรอกข้าจะสับเขาเป็นชิ้นๆน่ะเพื่อปลอบประโลมวิญญาณหัวหน้ามือปราบเจียงบนสวรรค์น่ะ ฟ้าใกล้สว่างแล้ว ต่อให้ค่ำคืน จะยาวนานแค่ไหน ก็ย่อมมีช่วงที่ผ่านพ้นไปได้ เจ้าพูดถูก ข้าควรทิ้งกฎของศาลาว่าการผู้นี้ไปก่อน อีก3 วันก็จะเป็นพิธีขอพรฝนของฝ่าบาท ดูเหมือนว่า พวกเราจะต้องใช้วิธีที่ต่างออกไป เจ้าหมายความว่า ไปเยือนตำหนักเซียนเสรินกลางดึกหรือ ในเมื่อเข้าไปอย่างเปิดเผยไม่ได้ เช่นนั้นคืนนี้ พวกเราก็แอบเข้าไปดูกัน อาจารย์ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เพียงรอคำสั่งจากท่าน เรื่องโรงเตาหลอมที่ชานเมืองทางเหนือเกี่ยวข้องเป็นวงกว้างศาลไคเฟิงได้รับความเสียหายหนัก เกรงว่าจะไม่เป็นผลดีต่อสำนักเซียนเรา ท่านว่าจะ ไม่เห็นจะน่ากลัว ในเวลาสั้นๆ พวกเขายังไม่กล้าทำอะไรตำหนักเซียนเสรินของข้าหรอกอีกแค่3 วัน พิธีขอฝนในอีก3 วัน ก็ถึงวันตายของฮ่องเต้ราชวงศ์ซ่ง นักรบชี่ตานแสนนายของข้าก็สามารถข้ามชายแดน ยกทัพปราบราชวงศ์ซ่งได้ อาจารย์อีเฉิน เฮ้ยนี่มันเวลาไหนแล้ว เจ้ายังอยู่ชื่นชมภาพอักษรศิลป์อีก ทั้ง2 ท่านมาเยือนกลางดึก คงไม่ได้ มาชื่นชมภาพอักษรศิลป์ของข้าหรอกใช่ไหม หากข้าน้อยเดาไม่ผิดแล้วก็ ท่านนี้คือองครักษ์จันทร์แห่งศาลไคเฟิงใต้เท้าจันทร์ใช่ไหม ท่านนี้ก็คือ แม่นางที่ระบำมังกรขอฝนไม่ใช่เหรอ อาจารย์อีเฉิน สบายดีหรือไม่ ข้ากับองครักษ์จันทร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน จะสบายดีหรือไม่ดูเหมือนว่า
จะพูดลึกซึ้งเกินไปหรือเปล่า อาจารย์อีเฉินขี้ลืมจริงๆ เรายอดฝีมือแคว้นเหลียวที่คุมกัดจางเขอจิ๋วหนีไปเมื่อหลายวันก่อน ในนั้นก็มีอาจารย์อีเฉินด้วยใช่ไหม เมื่อวานไส้ศึกแคว้นเหลียวแอบเข้าไปในกรมพิธีการฆ่าคนไม่เลือกหน้า คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของอาจารย์อีเฉินด้วยเช่นกัน เหลวไหลทั้งเพ ถึงแม้คนตายจะเอ่ยปากพูดไม่ได้ แต่การทำให้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติก็เป็นเรื่องยาก ลองถามทุกคนในเมืองหลวงเปี้ยนจริงดู นอกจากตำหนักเซียนเซินที่เล่นแร่แปรธาตุแล้ว ยังมีที่ใดหากรรมฐานกับหลูการสือได้อีก อ้างเหตุผลที่ไร้สาระ สารไข่เฟิงของเจ้า คิดจะใส่ร้ายตำหนักเซียนเสินของข้าเหรอเฮ้ย ถึงอาจารย์อีเฉินจะจำการแปลงโฉมได้ แต่ท่านกลับลืม รอยแผลที่หลังหูนี้ไป ถึงอาจารย์เฉินจะมีความสามารถยิ่งใหญ่ แต่ก็รักษามือที่หักของตัวเองไม่ได้ รอข้าตายเจ้าค่อยมาเส้นไหวถ้าเจ้ายังไม่ลงมืออีก ไม่ช้าก็เร็วพวกเราก็ต้องตายที่นี่ด้วยกัน ทางนี้ เร็ว เอ้ยเฮ้ย
นี่มันบูชาอะไรกัน ถ้าเดาไม่ผิดแล้วก็ สิ่งที่เชื่อมกับมัน น่าจะเป็นเสาพิธีของตำหนักเซียนเซินพวกเขาต้องทำบางอย่างเพื่อตบตาแน่ ยังจำสากจินหมิงที่ใช้ทางน้ำเดียวกับสำนักเซียนเซินได้ไหม ตอนที่พวกเรา น่าจะอยู่ในรังของปีศาจน้ำ ไม่ต้องตามแล้ว ตอนนี้พวกเราอยู่ที่รังของปีศาจนะ ที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน น้ำที่อยู่ลงประตูพวกเราเมื่อครู่ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นยาที่ดึงดูดปีศาจน้ำ ต้องระวังตัวให้ดี เข้าไปก่อนเลย ระวัง จะไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไร อาจารย์อีเฉินทำร้ายคนสุดท้ายก็ทำร้ายตัวเองข้าเดาว่าน้ำเต้าที่เอวเขาต้องใส่ยาดึงดูดปีศาจน้ำไว้แน่ ก่อนจะตายปีศาจน้ำเดินตามกลิ่นไป ถึงได้กระชากหน้ากากของเขาออก พวกเราไปกันเถอะ นี่ เมื่อครูเจ้าโยนข้าออกไปใช่ไหม
ทำไมข้าต้องถูกโยนออกไปด้วยล่ะ งั้นคราวหน้าให้เจ้าโยนข้า ได้สิ เจ้ามองอะไรอยู่ รอยเล็บนี้แปลกมาก ดูเหมือนว่า จะขูดมานานหลายปีแล้ว เจ้ายังจำลายมือชื่อในภาพอักษรศิลป์ห้องหนังสืออีเฉินได้ไหม ลายมือชื่อหรือ ลองเปลี่ยนมุมดู นักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงมากมายจะลงชื่อในภาพวาดของพวกเขาล้วนมีลายมือชื่อของตัวเอง เพราะว่ายากต่อการปลอมแปลง จึงได้ใช้เพื่อป้องกันการปลอมแปลง แสดงว่า ปีศาจน้ำต่างหากที่เป็นอาจารย์อีเฉินตัวจริง แต่ถูกทหารสอดแนมใช้สมุนไพรเลี้ยงทำให้เสียสติ แล้วเข้ามาสวมรอย ถึงได้กลายเป็นคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิง ออกมา อย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้าขอร้องเลยอย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้านะข้าออกมาแล้วข้าออกมาแล้วอย่าฆ่าข้านะข้าออกแล้วอย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้านะขอร้องท่านอย่าฆ่าข้าเลยอย่าฆ่าข้า ท่านพ่อ หงเอ๋อหงเอ๋อ ท่านพ่อ ท่านพ่อเป็นท่านจริงๆอะเป็นท่านจริงๆหรือท่านลุกขึ้นก่อนค่อยพูด ลุกขึ้นก่อนค่อยพูด หงเอ๋อเจ้ายังไม่ตายจริงๆพวกมันบอกว่าทุกคนในตระกูลชีเราตายหมดแล้ว แม่นมพาข้าหนีไปจินหลิง ข้าถึงรอดมาได้ ท่านพ่อล่ะ หลายปีมานี้ท่านใช้ชีวิตอย่างไร หลังจากที่ข้าถูกยึดทรัพย์เข้าคุก รอดตายหวุดหวิดหลังถูกใครบางคนใช้นักโทษประหารสลับตัวก็ถูกขังอยู่ที่นี่มาตลอด ช่วยพวกชาวเหลียวเล่นแร่แปรธาตุข้านึกว่าพวกเจ้าตายกันหมดแล้ว หลายครั้งที่ข้าอยากตายมันรู้แล้วรู้รอด แต่คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอหงเอ๋อของข้าอีก แล้วไอ้คนชั่วพวกนั้นล่ะ พวกมันไม่ได้ทำอะไรเจ้าใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไร ดี แล้วพวกเจ้ามาได้ยังไง ท่านนี้คือ ข้าน้อยจันเจ้าแห่งศาลไคเฟิง ท่านผู้เฒ่าชวีไม่ต้องกลัว โจรพวกนั้นได้รับโทษแล้ว แต่อยู่ที่นี่นานไม่ได้ พวกเรารีบไปกันเถอะ ได้ ศาลไคเฟิง เมื่อคืนมีศึกตะลุมบอล เจ้ายังบาดเจ็บอยู่
ทำไมไม่พักผ่อนให้ดีๆ นอนต่ออีกหน่อย นอนไม่หลับ พอหลับตาลงก็จะนึกถึงตำหนักเซียนเซินปีศาจน้ำทหารสอดแนมของแคว้นเหลียว แม้จะลำบากมาก แต่อย่างน้อยก่อนพิธีขอพรฝน คดีปีศาจน้ำก็คลี่คลายแล้ว เจ้าก็โล่งอกได้แล้วไม่ใช่หรือ แม้ว่าคนร้ายจะได้รับโทษแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไม ถึงรู้สึกว่าคดีมีจุดที่น่าสงสัยอยู่มาก แต่กลับไม่มีเบาะแส ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไป ท่านผู้เฒ่าชวีล่ะ หลายปีมานี้เขาทนทุกข์ทรมาน จึงสุขภาพไม่ดีมาตลอด ข้าจึงป้อนยาให้เขาเสร็จก็พลอยหลับไปแล้วเฮ้ยตอนเด็กคิดว่าท่านพ่อสามารถทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งเรียกลมเรียกฝน แต่ตอนนี้ดูอีกที ไม่หลงเหลือความยิ่งใหญ่เช่นแต่ก่อนแล้ว เจ้าอย่าเพิ่งไม่เชื่อนะ ตอนนั้นพ่อข้าเก่งมากเลย แม้แต่สายฟ้าก็เรียกออกมาได้อะ ข้าเชื่อ ที่เจ้าพูด ข้าเชื่อทั้งหมด เหมือนพ่อข้ากำลังเรียกข้าอยู่ ข้าไปก่อนนะ หลังจากพิธีขอพรฝน เจ้าคิดจะทำอย่างไร ข้าวางแผนจะพาพ่อข้ากลับจินหลิง ได้ หากเจ้าต้องการรอข้ากลับจากจินหลิง ข้าจะกลับไปช่วยเจ้าที่ศาลไคเฟิง ข้าจะรอเจ้า องครักษ์จันทร์ จันเจ้า ไม่สิ ทุกอย่างไม่มีทางง่ายดายเช่นนี้ ข้าต้องพลาดอะไรไป สาร แน่ ไคเฟิงจวนสกุลพาน ข้าบังเอิญเห็นลายมือของพ่อข้า ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่อยากจะเชื่อจริงๆหรอกว่าข้ายังมีครอบครัวอยู่บนโลกใบนี้ คนผู้นี้ฉลาดมาก เชี่ยวชาญการเล่นแร่แปรธาตุใช้เกลือเป็นฐาน ทองแดงเป็นหยาง สังกะสีเป็นหยิน กระตุ้นหยินหยางสองขั้วก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้า ด้วยวิธีที่ถูกต้องนี้ แม้แต่คนธรรมดาก็ควบคุมพลังสายฟ้าได้ การเล่นแร่แปรธาตุกระตุ้นหยินหยางกฎวิธีการจัดพิธีบวงสรวงบัวดินปั้นเสาพิธีทางน้ำใต้ดินเชื่อมถึงกัน เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกันแน่นอน ส่วนหัวเชื่อลำตัว ด้านหลังค้ำยันรองรับ บัวดินปั้นละลายในสระน้ำทำให้ระดับเกลือเพิ่มสูงขึ้น เกิดปฏิกิริยากับตะข่ายโลหะใต้น้ำจากนั้นก็ถูกส่งไปยังอุปกรณ์ตำหนักใต้ดิน ผ่านหยินหยางสองขั้วของตะข่ายโลหะกักเก็บพลังงานแปลงกระแสไฟฟ้า ตอนนั้นพ่อข้าเก่งมากเลยนะ แม้แต่สายฟ้าก็สร้างออกมาได้ เตสุนัขนั้นจะต้องถูกสวรรค์ลงทันถูกฟ้าผ่า ภัยแล้งไม่มีฝนต้นกล้าเหี่ยวเฉา
ฝ่าบาททรงระลึกถึงความยากลำบากของราษฎร จึงตั้งแท่นบูชาที่ศาลจินหมิง พาเหล่าขุนนางบุญบูชากราบไหว้ตามถนน สุดท้ายเจ้าก็มาจนได้ เดิมทีท่านมีโอกาสเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ของท่านได้ แต่ท่านก็เลือกผิดอีกครั้ง เส้นทางชีวิตเหรอน่าขันจริงๆ ชีวิตหัวตายไปตั้งแต่8 ปีก่อนแล้ว 10 ปีก่อน ท่านค้นพบการมีอยู่ของสังกะสีจากการเล่นแร่แปรธาตุโดยบังเอิญ การค้นพบที่ดูเหมือนไร้ประโยชน์กลับเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ท่านสังเกตว่าการแช่สังกะสีและทองแดง ลงไปในน้ำเกลือจะก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้า ตั้งแต่นั้นมา ท่านแน่วแน่ว่าจะได้รับพลังในการควบคุมสายฟ้าแบบนี้ หลังจากเกิดคดีเล่นแร่แปรธาตุท่านติดสินบนองครักษ์เพื่อรักษาชีวิตนำภาพร่างอุปกรณ์แปลกระแสไฟฟ้าและจดหมายลับของตนส่งให้ทหารสอดแนมแคว้นเหลียว ด้วยความช่วยเหลือจากพวกเขาท่านใช้ประโยชน์จากการแกล้งตายแล้วหนีไปจากคุกนักโทษประหารได้สำเร็จ แต่ความแค้นที่ยึดทรัพย์และฆ่าล้างตระกูลทำให้ท่านทำทุกวิถีทาง หลายปีมานี้ท่านซุ่มอยู่ที่ตำหนักเซียนเสริญเพื่อตั้งใจศึกษาในที่สุดก็สร้างอุปกรณ์นี้สำเร็จ เนื่องจากต้องการอนุภาพและระยะห่างที่มากกว่า ท่านจึงหลอกใช้จางเขอจิวนำเกลือเถื่อนหลายร้อยตันที่ซ่อนไว้ในวัวดินปั้นที่ใช้ในพิธีบวงสรวง จากนั้นก็สั่งให้ปีศาจน้ำวางสังกะสีกับทองแดงไว้ใต้ทะเลสาบวางแผนลอบสังหารฝ่าบาทโดยการใช้สายฟ้าที่ท่านสร้างขึ้นในวันพิธีบวงสรวง สารไข่เฟิงมียอดฝีมือซ่อนอยู่จริงๆ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ส่วนอาจารย์อีเฉินตัวปลอมนั่นเขาเป็นแค่หุ่นเชิดที่ได้รับคำสั่งจากท่านเขาขวางอยู่ข้างหน้าท่านทำให้พวกเราทุกคนคิดว่าเรื่องทั้งหมดจบลงเพียงเท่านี้ ดังนั้นก่อนที่พวกเราจะเข้าไปในแท่นบูชาเสาพิธีท่านฆ่าคนงานที่ถูกคุมขังแล้วปลอมตัวเป็นเหยื่อแต่สิ่งที่ทำให้ท่านคาดไม่ถึงคือ ท่านกลับเจอลูกสาวที่เดิมทีคิดว่าไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่นี่กลายเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของท่านหลอกพวกเราทุกคนได้เพราะโชคช่วยแล้วดำเนินแผนขั้นต่อไปของท่านหยุดซะเถอะ ๆ หยุดเหรอสูญเสียครอบครัวไปในคืนเดียวรอประหารในคุกหลวงหลังฤดูใบไม้ร่วง เจ้าเคยลิ้มลองหรือไม่ เจ้าดูข้าสิเข่าข้างหนึ่งของข้าถูกเครื่องมือทรมานหนีบจนแตก พวกมันใช้เข็มสักความอัปยศบนใบหน้าของข้า เจ้าจะให้ข้าหยุดเหรอข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ได้รับการปฏิบัติที่โหดร้ายที่สุดในใต้ล่าแล้ว ดังนั้นท่านจึงทำให้อาจารย์อีเฉินตัวจริงกลายเป็นคนก็ไม่ใช่ผีก็ไม่เชิงดังนั้นท่านจึงฆ่าช่างฝีมือทั้งหมดของกรมพิธีการท่านมีสิทธิ์อะไรเอาชีวิตของคนไปมากมายเพื่อตอบสนองความไม่ยุติธรรมของท่านเหรอ ใช่ข้าจะให้พวกมันถูกฝังไปพร้อมกับข้า ตอนนี้ยังทัน ท่านพ่อ ประกาศเพื่อให้เทพเจ้าได้ยิน ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองทำให้ฝนตกทั่วแผ่นดินนำความเขียวขจีกลับคืนสู่ภูเขาและแม่น้ำแล้วจะทำพิธีขอบคุณอีกครั้ง ลูกรัก มาหาพ่อสิ ใกล้แล้ว ใกล้จะจบแล้ว เสร็จเรื่องแล้วข้าจะพาเจ้าไปแคว้นเหลียว พวกเขารับปากพ่อว่าจะมอบตำแหน่งและเงินทองให้พ่อเท่าที่ต้องการ ของพ่อก็คือของเจ้าไงล่ะ ท่านพ่อ ข้าขอร้องให้ท่านหยุดเถอะ พวกเรากลับจินหลิงกันดีไหมฮะ แม่ของเจ้า แล้วก็คนสกุลชวีของเราทั้งหมด30 กว่าคน ถูกเหยียดหยามตายตาไม่หลับข้าคุกเข่าโขกหัวจนแตกเพื่อขอร้องพวกมัน ตอนนั้นมีใครคิดจะหยุดแล้วปล่อยพวกเขาไปบ้างไหม คนชั่วพวกนั้นทำให้ข้าอยู่ในนรก เช่นนั้นข้าต้องนำไฟแห่งกรรมขึ้นมาจากขุมนรก ให้พวกมันถูกฝังไปพร้อมกับข้า พ่อ สภาพของท่านตอนนี้ แตกต่างอะไรจากคนพวกนั้นล่ะ หากจะชำระความแค้น
ด้วยการทำให้ใต้ล่าปั่นป่วนชาวบ้านตกทุกข์ได้ยากข้าไม่เอาดีกว่า ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว พวกเจ้าอย่าคิดว่าจะขวางข้าได้ ใครขวางข้าจะฆ่ามันคนนั้น เลิกมงคลมาถึงแล้ว ขอฝ่าบาท จุดธูปบวงสรวงสวรรค์ ขอเทพเจ้าเป็นพยาน ก้มลงมองเพื่อรับพิจารณาทำให้ฝนตกตามฤดูกาลเพื่อบรรเทาทุกข์ราษฎร ให้สรรพชีวิตมีที่พึ่งพิง ทุกอย่างจบลงแล้ว เมื่ออุปกรณ์แปลงกระแสไฟฟ้าเริ่มทำงานแล้วจะหยุดไม่ได้ข้าไป ก็ไร้ประโยชน์ เจ้าจะทำอะไร มีชีวิตอยู่แทนข้าด้วย ไป รอวันนี้มา8 ปีเต็มข้าจะแก้แค้นให้พวกเจ้า แก้แค้นให้พวกเจ้า เทียนซุยหอม มีชีวิตอยู่แทนข้าด้วย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฉียนซุยหง เจ้ามองอะไร ไม่เคยเห็นมือปราบที่น่าเกรงขามขนาดนี้มาก่อนหรือ ต่อให้ค่ำคืนจะยาวนานแค่ไหน ก็ย่อมมีช่วงเวลาที่ผ่านพ้นไปได้ ข้าเชื่อ ที่เจ้าพูด ข้าเชื่อทั้งหมด หากเจ้าต้องการเราข้ากลับมาจากจินหลิงข้าจะกลับไปช่วยเจ้าที่สัตว์ไคเฟิง 天人间会相逢。 จันเจ้าขึ้นมารับการแต่งตั้ง องครักษ์จันทร์องครักษ์จันทร์ขึ้นมารับการแต่งตั้งสิ จันเจ้าจงรักภักดีต่อกษัตริย์ รักบ้านเมืองน่ายกย่องอย่างยิ่ง การแต่งตั้งเป็นองครักษ์หลวงพกดาบขั้น4มอบเหรียญทองแมวหลวง เพื่อแสดงความดีความชอบ ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีหมื่นปี แมวหลวง หลวงใช่ไหมคนนี้แหละคนนี้ไม่ผิดหรอก ขอพระทัยฝ่าบาท มีดีกากราบทูล ไม่มีเลิกประชุม 生的春风相融，一丝牵挂如故倾泻星河中，你可知那濒临千夫一样的刺痛？一点相思如雪掩藏的心踪，伴着如夜呼啸的北风。 ฝนตกแล้วฝนตกเอ้ยฝนไม่ตายแล้วผลผลิตปีนี้รอดแล้วผลก็งามรอดไปอีกครั้งหนึ่งแข็งแรงแล้วผลรอดแล้ว พี่จริงๆ
ดื่ม ได้ อืม 刀剑如诗如歌，如雪如霜，浩然正气长。我自北方游云，一叹恨与狂。江湖似真似假，似暖似凉，明刀和暗枪。我愿守得云开，等待月光。清风送你送我，送给孤影，匹马也仓皇。下路归来仍是少年好劲壮。若能手执玉壶，斟满琼浆，洒落满地香。心头血所向，依然跨阴阳。纵然是乾坤倒悬，日月也无光。看那些魑魅魍魉，是谁心里的模样？我不管是臣是王，是猫还是狼，手中举拳莫彷徨，随我慷慨赴疆场。